นาฬิกาก็เหมือนกับร่างกายของเรานะครับจึงจำเป็นที่จะต้องซ่อมเสริมรักษาอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการดูแลนาฬิกาเนี่ยทำให้เหมือนกับดูแลตัวเราเลยเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนครับเป็นผู้ให้บริการครบวงจรในเรื่องของการทำนาฬิกาด้วยตัวของคุณเองเป็นเรื่องยากครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำแต่ว่ามันง่ายจริงๆครับถ้าคุณมีความตั้งใจในรายละเอียดของวิดีโอที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นเรื่องของการทำในระดับมืออาชีพคือเรียกว่าคุณอย่าทำมันเลยครับถ้าคุณไม่ได้เป็นช่างเนอะเช่นการล้างเครื่องนาฬิกาการกระชับฟิตสายจากสายที่มันหย่อน4อย่างนะครับที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้ซ่อมเสริมรักษาอะไหล่ในแนวคิดนะครับผมคิดว่านาฬิกาของเราเนี่ยเปรียบเสมือนร่างกายของมนุษย์ถ้ามันเดินดีเนี่ยมันก็เหมือนคนที่มีสุขภาพดีนาฬิกาเนี่ยเป็นยุคเฟื่องฟูมาตั้งแต่ประมาณปี 1900 นะครับเป็นยุคของอุตสาหกรรมนาฬิกาเริ่มที่จะตีแบรนด์ยกตัวอย่างเช่น Rolex Omega ปาเต็กฟิลิปบางแบรนด์นี้มีอายุกว่า200 ปีนะแต่ว่าเราจะใช้มันได้ดีแน่นอนนะครับถ้าคุณรู้4หลักอันนี้นะครับในวิธีการซ่อมกันก่อนเลยนะครับวิธีการที่คุณจะทำเนี่ยมันจะอยู่ในตลับหรือกล่องที่ผมใช้มันมากว่า20 ปีแล้วนะครับกล่องนี้ในเนี้ยมันก็คือทรัพย์สมบัติของผมนั่นเองคืออุปกรณ์ครับง่ายๆมันเป็นแบบนี้ก็คือชุดไขควงแบบนี้นะฮะแล้วก็มีดกวักสปริงนะครับรวมถึงแปรงสีฟันก็ด้วยเช่นกันนะครับในการใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับเราจำเป็นต้องเรียนรู้จริงๆถ้าคุณมีนาฬิกาหลายเรือนหรือคุณอาจจะมีนาฬิกาเรือนที่คุณรักและใส่บ่อยนะครับทำไมคุณถึงจำเป็นต้องรู้คุณจำเป็นต้องรู้ครับเพราะว่าการรวมอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในชุดแบบนี้อันนี้คุณสามารถซื้อหาได้ทั่วไปในท้องตลาดนะครับมีราคาที่ไม่แพงนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ดีจริงๆจะมีราคาที่สูงนะครับยกตัวอย่างเช่นมีด AF ของสวิตเซอร์แลนด์มีราคาที่แพงสำหรับคนเป็นมืออาชีพอย่างผมใช้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้20 ปีแล้วยังใช้มันอยู่เลยนะครับการใช้คีบปลายแหลมแบบนี้คีบทุกอย่างนะครับที่มันอยู่ในนาฬิกาที่คุณต้องการที่จะคีบสำคัญจำเป็นด้วยนะครับคุณรู้ไหมครับว่านาฬิกาบนข้อมือของคุณถ้าเป็นระบบควอตซ์แบบนี้คุณสามารถเปลี่ยนฐานได้ด้วยตัวเองนะครับคุณรู้ไหมครับว่าแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งไม่แพงนะครับถ้าคุณรู้เบอร์ของแบตเตอรี่แต่ถ้าคุณไม่รู้คุณก็จะต้องให้ร้านนาฬิกาหรือศูนย์ซ่อมนาฬิกาเนี่ยเขาเปลี่ยนเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องของการใช้เครื่องมือในแบบเบื้องต้นมันจะมีทั้งตัวถอดสายครีมปักนกแก้วมีดกวักคีบปลายแหลมค้อนด้วยแล้วก็ที่เปิดฝาเครื่องมือพื้นฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอันนี้คือการเรียนรู้เครื่องมือนะครับในลำดับที่2นะครับผมพูดถึงการเสริมนะครับสิ่งที่เราจะต้องเสริมเข้ามาให้กับนาฬิกาที่เรารักเนี่ยจำเป็นจริงๆก็คือมีกระเป๋าเก็บนาฬิกานะครับกระเป๋าเก็บนาฬิกามีหลายลักษณะถ้าเป็นลักษณะยาวแบบนี้เรียกว่าเก็บนาฬิกาที่เป็นประเภทสายหนังคือพับสายแล้วก็สอดเข้ามานะครับส่วนประเภทของกระเป๋าทรงจัตุรัสแบบนี้อาจจะเป็นประเภทของนาฬิกาเรือนสายเหล็กแบบนี้เป็นต้นนะครับคือสายเหล็กต้องโค้งอยู่แบบนี้นะครับถึงจะเก็บแบบนี้ได้นะครับแบบนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของกระเป๋าที่เราจะใช้พกพาสอดอยู่ในกางเกงของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะถือหรือหิ้วไปที่ไหนต่อที่ไหนเราจำเป็นต้องใช้ travel bag travel bag เนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยมันถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีนะครับเมื่อคุณปิดไปแล้วเนี่ยคุณทำกล่องเนี่ยหล่นก็อย่างมากเคสก็แค่แตกหรือว่าหนังถลอกแบบนี้ถ้าคุณไม่อยากที่จะพกพาอันนี้สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีกล่องเก็บนาฬิกาอันนี้คือกล่องเก็บนาฬิกาอยู่ในเซฟนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บนาฬิกาเนี่ยคุณจะเก็บมันแบบไหนก็ได้นะครับคุณจะวางมันไว้หรืออย่างไรก็ตามถ้านาฬิกาของคุณมีมูลค่าสูงเนี่ยคุณจะต้องมีเคส
ที่จะต้องใส่นาฬิกาเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่ามีกล่องเก็บนาฬิกาอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ watch winding เป็นแบบนี้เป็นการเก็บนาฬิกาประเภทออโตเมติกนั่นเองนะครับนาฬิกาออโตเมติกจำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องหมุนประเภทนี้นะครับเครื่องหมุนประเภทนี้มีประโยชน์อยู่หลายอย่างนะครับเช่นมันสามารถปรับเทียบวัดเดินตรงหรือเดินไม่ตรงครับ2ทำให้นาฬิกาของคุณเสมือนว่าถูกใช้โดยสม่ำเสมออุปกรณ์เสริมเป็นเรื่องที่สำคัญและเหมาะสมกับนาฬิกาของคุณนาฬิกาที่คุณรักและต้องการที่จะพกพาไปไหนต่อไปไหนได้ด้วยนะครับในลำดับที่3ผมอยากจะพูดถึงการรักษาการรักษานาฬิกาของคุณทำได้แบบนี้ครับถ้านาฬิกาของคุณใส่มาโดยปกติคุณจะเช็ดทำความสะอาดคุณสามารถใช้ผ้าทั่วไปแบบนี้นะครับผ้าแบบนี้เป็นผ้าทำความสะอาดนะครับไม่ใช่ผ้าเช็ดให้นาฬิกาเงานะครับการทำการเช็ดโดยปกติถือว่าเป็นการทำความสะอาดนะครับแต่ถ้าคุณจะทำความสะอาดจริงๆแล้วมันจะต้องมีการล้างที่สายมีการทำอะไรที่เป็นเชิงลึกคุณต้องมั่นใจว่านาฬิกาของคุณเม็ดมะยมล็อกและนาฬิกานั้นกันน้ำได้อยู่จริงนะครับแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณอาจจะลองใช้วิธีการใช้ผ้าประเภทหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นผ้าที่ผมเอามาจากแบรนด์ของ Rolex นะครับผมจะบอกว่าเนื้อใยของเขาไม่เหมือนกันนะครับผ้าที่เป็นโดยทั่วไปพวกนี้เป็นผ้าแถมมันจะมีเนื้อที่หยาบแล้วก็มันไม่ได้ซอฟต์สำหรับโลหะของเราเวลาเราใช้มันอย่างระยะเวลานานครับพวกนี้เช็ดให้มันสะอาดแล้วคุณก็ขยำทิ้งคุณไม่ต้องเสียดายมันครับแต่ว่าผ้าที่ทำให้นาฬิกาของคุณมีพื้นผิวที่เป็นเหมือนเดิมก็จะเป็นประเภทเหมือนผ้าชามัวหรือหนังชามัวก็ได้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นหนังชามัวเป็นผ้าที่ซอฟต์และนิ่มนะครับแล้วก็รักษาผิวของนาฬิกานะครับแต่มีอีกประเภทหนึ่งครับคือประเภทผ้าเช็ดแว่นอันนี้ผมขอแนะนำนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ใช้แว่นแบรนด์เนมผ้าที่แถมมากับกล่องแว่นเขาจะใช้ผ้าที่มีเนื้อที่ละเอียดนะครับทีนี้ถ้าคุณจะใช้ผ้าเช็ดเงามันมีผ้าเช็ดเงาหลายประเภทนะครับอันนี้เป็นผ้าเช็ดเงาที่ผมเอามาให้ดูนะครับเวลาแกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้การใช้ผ้าเช็ดเงาเช็ดนาฬิกาของเราที่จริงแล้วไม่เหมาะสมนะครับมันจะไม่เหมาะสมเพราะว่านาฬิกาของเราเป็นผิวซาตินนะครับหรือว่าการขัดลายเส้นเช็ดมันไปมากๆนะครับผิวที่เป็นซาตินจะกลายเป็นเงาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่เหมาะสมแต่ถ้านาฬิกาของคุณเป็นส่วนที่เงาและสลับด้านคุณสามารถใช้ผ้าประเภทพวกนี้เช็ดในส่วนที่เงาได้นะครับแต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งถ้าเช็ดจนสกปรกแบบนี้แล้วคุณไม่สามารถเช็ดในส่วนที่เงาได้นะครับคุณต้องใช้ผ้าที่ใหม่เสมอนะครับอันนี้เป็นข้อแม้นะครับแค่เรื่องของการใช้ผ้าก็มีรายละเอียดที่เยอะแล้วถ้าเป็นเรื่องของสปริงล่ะคุณรู้ไหมครับว่าสปริงบนนาฬิกาของเราถ้าคุณใช้ไประยะเวลานานประมาณนึงถึงเวลามันจะเป็นสนิมครับเพราะอย่างไรก็ตามเหงื่อของเรานั้นร้ายแรงที่สุดสปริงของคุณส่วนใหญ่จะเป็นสนิมเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้นาฬิกาของคุณถูกกระชากหลุดออกจากมือได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวเวลาคุณเหวี่ยงข้อมือนะครับอันนี้เป็นอุบัติเหตุนะครับการเปลี่ยนสปริงของคุณถ้าคุณสามารถทำเองได้โดยใช้เครื่องมือแบบนี้แต่ที่มากกว่านั้นถ้าคุณเปลี่ยนสปริงเองได้แล้วนะครับคุณรู้จักถนอมนาฬิกาของคุณได้นะครับคุณสามารถที่จะใช้ยางลบไฟเบอร์ลบรอยขนแมวในส่วนที่เป็นซาตินเท่านั้นนะครับผมเน้นว่าส่วนที่เป็นซาตินเท่านั้นคุณสามารถเทียบเบอร์ให้ตรงกับลายทำให้นาฬิกาของเรากลับมาใหม่มีเส้นสายลายเหมือนเดิมเราใช้ยางลบมีทั้งหมด3เบอร์นะครับละเอียดกลางและหยาบความหยาบละเอียดมันก็จะไม่เท่ากันเห็นไหมนอกจากรู้วิธีการรักษาแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของอะไหล่บ้างนะครับการเปลี่ยนอะไหล่เป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าคุณแมทช์ของเข้าด้วยกันได้โดยที่คุณรู้มันเป็นเรื่องของการเทียบสเปคให้ตรงกันนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กหรือว่าเป็นข้อนาฬิกานะครับถ้าคุณมีนาฬิกาโรเล็กซ์สักเรือนหนึ่งอาจจะเป็นมรดกที่คุณได้จากคุณพ่อมาก็ได้แต่ถ้าคุณนำมาใส่แล้วใส่ไม่ได้คุณต้องหาข้อที่ตรงรุ่นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอะไหล่บางทีบางครั้ง
คุณก็อาจจะขาดบางอย่างไปถ้าชำรุดก็คือต้องเปลี่ยนนะครับมีขอบบางรุ่นนะครับขอบของ Rolex บางทีบางครั้งเนี่ยนาฬิกาของเราอายุนานเกินไปแล้วเกิดการกระแทกมันอาจจะคลักแตกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝืนใช้ไปน้ำก็จะเข้าในหน้าปัดของคุณแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าคุณจะหาอะไรของเดิมใช่คุณต้องเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับบางทีบางครั้งนาฬิกาบางอย่างหรือบางยี่ห้อนะครับอาจจะไม่มีตัวแทนขายอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจึงต้องตามล่าหาอะไรที่ตรงรุ่นเป็นการเทียบสเปคเดียวกันเท่านั้นนะครับอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ Watch World Service นะครับเข้ามาทำหน้าที่คือเป็นศูนย์บริการครบวงจรในเรื่องของการให้ความรู้ให้บริการซ่อมเสริมรักษาและเทียบเคียงอะไหล่ให้กับท่านผู้ชมนำกลับมาให้อยู่ในสภาพเดิมได้นะครับ Watch World Service ทำอันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีนาฬิกาอยู่ในสภาพไหนก็ตามศูนย์บริการครบวงจร Watch World Service ต้องการทำให้นาฬิกาของคุณกลับมายืนยาวเท่าที่มันจะยาวได้ตามความตั้งใจของคนที่ออกแบบนาฬิกามาให้คุณใส่นั่นเองนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะให้ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดในเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องของซ่อมเสริมรักษาและอะไหล่นั่นเองนะครับพบกันในตอนหน้านะครับเล็กมโน